And all of the films are available free to watch and download on the website. ก็ทุกเรื่องเนี่ยค่ะก็คือฟรีเนาะดูได้ฟรีแล้วก็ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ค่ะ So one film is the story of bottled water, and it is about bottled water, but bottled water is the example of manufactured demand. Manufactured demand is when corporations and advertisers convince us that we need something we don't need. And so we make a story of bottled water to get people to start thinking about manufactured demand. โอเคคือเรื่องอย่างสมมติว่าเรื่องของน้ำดื่มบรรจุขวดเนี่ยที่เพิ่งแปลเป็นไทยโดยคุณเสรีนะคะแล้วก็ลงภาษาไทยไปในเว็บนะคะก็คือว่าสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอเมสเสจหลักเนี่ยคือว่า manufacturing demand หรือว่าแปลเป็นไทยว่าการผลิตสร้างความต้องการซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่บริษัทต่างๆเนี่ยใช้เพื่อที่จะบอกผู้บริโภคว่าสิ่งนี้พวกนี้เชื่อว่าสิ่งต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยคือน้ำดื่มที่อยู่ในขวดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการ And we just last month released a film called The Story of Cosmetics. So it is about cosmetics. And cosmetics is not just for women. The term cosmetics includes toothpaste, sunscreen, shampoo, things that everybody uses. So the story of cosmetics is about cosmetics, but really it's about the problem of toxic chemicals in our consumer products. Okay. We released that just last month, and we already have more than 250,000 views on the story of cosmetics. ที่ผลิตออกมาเนี่ยนะคะ Story of Cosmetics เนี่ยคำว่า Cosmetics เนี่ยไม่ได้หมายความแค่ว่าเครื่องสำอางที่ผู้หญิงใช้แต่เขาบอกว่ามันหมายถึงว่าเป็นอย่างคือยาสีฟันแชมพูหรือว่าสบู่เนี่ยก็หมายรวมถึงอยู่ใน Cosmetics ด้วยแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของการที่จะสื่อสารเรื่องสารพิษที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภคค่ะใช่ไหม Consumer Products ค่ะ The next one is coming out in November, and it is the story of electronics. And it's about planned obsolescence, which refers to the practice of the electronic designers are making these electronics designed to break or to be useless as quickly as possible. My friend says the only product with a lifespan shorter than a cell phone is an ice cream cone. คอสเมติกเนี่ยภายในระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาที่ตั้งแต่เปิดฉายเนี่ยมีคนดูเวลากว่าครึ่งล้านเสร็จแล้วทีเนี้ยเรื่องต่อไปที่เขากำลังอยู่ในระหว่างการผลิตเนี่ยคือเรื่องราวของอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะซึ่งจะออกฉายในเดือนพฤศจิกายนเป็นเรื่องราวที่ต้องการที่จะสื่อสารถึงคำว่า plan obsolescence เนี่ยแปลว่าเหมือนกับว่าการวางแผนว่าของที่ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องตกรุ่นน่ะภายเหมือนกับว่าวางแผนไว้ก่อนว่าของที่ผลิตออกมาแล้วเราซื้อเนี่ยต้องตกรุ่นภายในระยะเวลาเท่าไหร่แต่ที่เขามีการบอกว่ามีเพื่อนเขาได้ยกตัวอย่างว่าของอย่างเดียวที่มีอายุการใช้งานนานกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็คือไอติมโคนค่ะ We did one other one called The Story of Cap and Trade. Cap and trade is a little more technical. It refers to a specific policy approach to try to deal with climate change. อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย Story of Cap and Trade เนี่ยจำไม่ได้ว่าแปลเป็นไทยว่าอะไรแต่ว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องเทคนิคที่เกี่ยวกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหาด้านโลกร้อนนโยบายหนึ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่วิธีการทางนโยบายทาง This was a little bit different than the other ones because it wasn't about a particular product. We made this film as an emergency intervention in a global political process because governments from around the world were getting together to discuss how to address climate change. And the leading approach is this thing called cap and trade. เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต่างจากเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทาร์เก็ตไปที่ผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำขึ้นมาเนี่ย
โดยเร่งด่วนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ปีที่แล้วที่โคเปนเฮเกนเนี่ยรัฐบาลผู้นำรัฐบาลในโลกเนี่ยกำลังจะมาคุยกันเรื่องการแก้ปัญหา climate change โดยที่เขาต้องการที่จะใช้ในกลไกเนี่ยที่ชื่อว่า carbon trade เนี่ยเป็นกลไกที่จะบอกว่ามันจะแก้ปัญหาได้ There's a lot of problems with cap and trade approach, and one of the problems is that it mostly benefits the rich countries and mostly harms the poorer countries. เขาบอกว่ามันมีปัญหาซับซ้อนหลากหลายในกลไก carbon trade เนี่ยนะคะแล้วก็ปัญหาแรกที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าผลประโยชน์จากกลไกนี้มันไปตกอยู่ที่ประเทศที่รวยแล้วก็เหมือนผลกระทบเนี่ยมันจะกลายเป็นตกอยู่ที่ประเทศกำลังพัฒนา So some of my friends who live in Africa and Asia contacted me and they said they were having a hard time having their voices be heard in international negotiations. The people who were talking about equity and justice were not being included in the conversation. So they asked, can I use this sort of stuff to help amplify this message? ค่ะก็คือว่าทางเพื่อนในโจจากแอฟริกาและก็เอเชียเนี่ยติดต่อเขาไปว่าทำยังไงคือแบบว่าที่คือเหมือนในโจมันมีปัญหาว่าจะทำยังไงให้เสียงในด้านการเท่าเทียมความเป็นธรรมเนี่ยได้รับการตอบสนองในกระบวนการเจรจาระหว่างชาติเนี่ยค่ะก็เลยติดต่ออันนี้ไปว่าจะสามารถใช้ Story of Love Project ยังไง It was a very interesting experience. I just want to tell you a small bit about this. เป็นแล้วก็นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมาก I do not work on cap and trade, so when my friends asked me to do this, I was in the United States. I called the big environmental organizations to ask them, what do you think of cap and trade? เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง cap and trade โดยตรงดังนั้นพอได้รับการติดต่อมาเนี่ยเขาก็โทรไปติดต่อไปที่ NGO ที่เป็น NGO องค์กรใหญ่ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ถามว่าคิดยังไงกับ cap and trade And they all told me the same thing. They all told me cap and trade will not solve the climate problem. They told me cap and trade mostly benefits the oil companies and the big polluters. They told me cap and trade screws the third world countries. But they said, but it's the best that we can get, so we have to support it. Okay. So sad. เขาบอกว่าคือน่าสนใจมากว่าสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยก็คือว่าทุกคนยืนยันเหมือนกันว่า cap and trade เนี่ยจะไม่มีทางแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนได้เลยข้อ2ก็คือว่า cap and trade เนี่ยจะให้ประโยชน์แต่กับบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่แล้วก็พวกที่เป็นผู้ก่อมลพิษแล้วก็จะทำให้เกิดความชิบหายก็ได้สดความชิบหายในประเทศโลกที่3แต่ว่าปรากฏว่า cap and trade เนี่ยเป็นแค่กระบวนการเดียวที่เรายังมีหวังอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนมัน So many environmental groups told me that the U.S. government is controlled by the fossil fuel companies, the oil and gas companies, and we cannot stop that. So for me it was a very important lesson that we have to demand what we know is right, not what we know the oil companies will approve, but we have to really fight for what we know is the best science and the best justice. เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยบอกเพราะว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยถูกควบคุมโดยบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่บริษัทพลังงานขนาดใหญ่ที่เป็นบริษัทพลังงานฟอสซิลนะคะดังนั้นเนี่ยไม่มีหวังอะไรหรอกแต่ว่าเขาคิดว่าสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นเนี่ยคือพวกเราเนี่ยต้องเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เรียกร้องหรือว่าไม่ใช่ยอมรับหรือว่ายอมจำนนในสิ่งที่เป็นความเป็นจริงอยู่ในตอนนี้แต่ว่าต้องเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้อง Some environmental groups told me the climate problem is so bad we don't have time to deal with justice and equity. But I think we will never solve the climate problem unless we are solving justice. เขาบอกว่าบางคนบอกว่าปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยเป็นปัญหาที่เหมือนกับว่ามีความร้ายแรงมากจนกระทั่งว่าเราไม่มีเวลาที่จะรอ